ร้านนี้ถ้าผมไม่มาตามคอมเมนต์นะไม่มีทางรู้เลยเพราะคุณดูนะร้านนี้อยู่แถวๆหน้าปากซอยนวมินทร์36ซึ่งหน้าร้านจะเหมือนร้านน้ำปั่นแต่พอเดินเข้าไปข้างในโอ้โหมีโต๊ะให้นั่งยาว8 เมตรแล้วคนวงในแถวนี้เขาจะรู้กันพี่เขาคอมเมนต์บอกผมว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือโคตรเบสและชามนี้ที่ผมสั่งนี่คือเส้นเล็กเนื้อรวมอันนี้คือชามใหญ่30 บาทท้วนคลุกเส้นคลุกคลิกแล้วคีบเข้าปากเส้นอย่างหนึบอย่างนุ่มอย่างเหนียวเคี้ยวลงไปคือโคตรสู้ฟันนะแล้วตัวน้ำซุปที่เคลือบมากับเส้นอร่อยแบบแหวกรสชาติคือเปรี้ยวเค็มหอมแล้วซ่อนเผ็ดแล้วมาปะทะกับทีเด็ดเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นที่เท็กเจอร์เป็นฟิลลูกเคี้ยวลูกกรูดแล้วพอกัดลงไปที่มันเนื้อมันพุ่งออกมาโอ้โหคุณสุดยอดของสุดยอดโคตรอร่อยของจริงคือชามแรกผมก็อิ่มแล้วนะแต่ผมอดไม่ไหวมันเด็ดเกินเด็ดจันผักบุ้งโคตรกรอบโคตรกรวบอ่ะชาม2ผมจัดเนื้อตุ๋นล้วนนะและนี่คือร้านเจ๊เล็กก๋วยเตี๋ยวเรือครับอยู่ที่ปากซอยนวมินทร์36ดูหน้าร้านจะมีร้านน้ำหวานบางหน้าโคตรเด็ดแบบเต็ม10ให้11อ่ะคุณ